ท้ายปีลดสูงสุดถึง 80% พร้อมของรางวัลสุดพิเศษในวันที่ 1 ถึง 12 ธันวาคม 2565 ณ ลานหน้าบริษัทกีโต้ที่เดิมที่ทุกคนคุ้นเคยติดริมถนนบางขุนเทียนชายทะเลมีบริการที่จอดรถฟรีและจำหน่ายตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มของทุกวันพบกับรองเท้าราคาพิเศษงานนี้มีจำหน่ายทั้งกรีดและส่งกีโต้มากับพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดบายวชิรวิทย์ครูทิชัยโคบายโคกีโต้และพบกันกีโต้เท่สร้างหน้า Thank you.